เราจะมาดูกันนะคะว่า เวลาลูกสาวนอนถ้าไปถูกเขาแล้วจะเป็นยังไง กัดนะคะกัด ถ้าเขานอนแล้วอย่าไปกวนเขานะ เขาจะกัดเอาคอยดูนะคะ ถ้าว่าถูกตัวเขานะ เครียดนะคะเครียด